คำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลวันนี้แล้วนะครับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่16ตุลาคม2562ก็มาถึงแล้วนะครับวันนี้แอดก็มีข้อมูลจากเลขเจ้าพายุมาฝากนะครับท่านผู้ชมครับเราไปดูกันเลยนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในวันนี้นะครับล่าสุดวุฒินันท์ สอนศรีได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งระบุข้อความว่าเสียงกด1ชนะมาตามสัญญาครับงวดนี้ล็อก1,000,000%เล่นอย่างระมัดระวังด้วยนะครับเราไปดูเลขกันเลยนะครับว่าคุณวุฒินันท์ สอนศรีหรือว่าเจ้าพายุนะครับงวดนี้ให้เลขอะไรกันมาบ้างนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่งนะครับที่มีความโชคดีในการเสี่ยงโชคนะครับนี่ครับเราไปดูกันชัดๆเลยนะครับคุณวุฒินันท์ สอนศรีให้เลขมานะครับ16/10/62นะครับได้แก่เลข6,4,9,4,6,4,5,5,6,4,8,8,5,8,6,96นะครับท่านผู้ชมครับก็ตามนี้นะครับแล้วบอกว่าวิ่งบน4 9นะครับมีเลข4กับเลข9นะครับวิ่งล่าง6นะครับ6ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมครับดูกันใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับนี่ครับมี649,594นะครับแล้วก็2ตัวก็จะมี4645,5649,48,85,86,96นะครับแล้วก็วิ่งบนบอกว่าเลข4กับเลข9วิ่งล่างเลข6ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมครับใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชควันนี้นะครับท่านผู้ชมครับคุณวุฒินันท์ สอนศรีก็ถือว่าผู้มีความโชคดีในการเสี่ยงโชคอยู่บ่อยครั้งนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวท่านี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงอยู่ดีมีชัยตลอดปีตลอดไปรับโชคใหญ่วันนี้เลยนะครับทุกท่านเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และสุดท้ายอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปรักทุกท่านครับขอบคุณครับ